กูสตาฟเจ้าหมาน้อยที่น่าสงสารหลังจากที่มันเกิดมามันกำพร้าพ่อและแม่ตั้งแต่เล็กครอบครัวเจอรี่ได้ไปพบมันอยู่ริมถนนแล้วก็ตัดสินใจที่จะเมตตามันโดยการนำมันมาเลี้ยงและแน่นอนครับเจ้ากูสตาฟมันเป็นพันธุ์เฟนส์บูลด็อกไม่ต้องสืบแล้วครับความน่ารักความซนนี่จะขนาดไหนในแต่ละวันครอบครัวเจอรี่ต้องรับมือกับความน่ารักที่เต็มไปด้วยความสุขสนและสดใสของกูสตาฟมันถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวถึงแม้ว่าบ้านเจอรี่จะเลี้ยงแมวอยู่แล้วแต่เจ้ากูสตาฟก็ไม่สนเบ่งพลังอวดกันหน่อยว่าที่นี่ใครใหญ่ที่สุดอวดไปอวดมาเจ้าแมวก็ไม่สนใจเพราะเจ้ากูสตาฟนี่มันแสบจริงบางวันครอบครัวเจอรี่ก็พาออกไปนอกบ้านดูความแป้นแลนของมันสิมันดีใจไปที่สุดหากไม่มีครอบครัวเจอรี่ในการเลี้ยงดูมันเจ้ากูสตาฟคงไม่มีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้วันเวลาเริ่มผ่านไปเจ้ากูสตาฟก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆและนี่คือวันวานที่มันเติบโตนอนยังน่ารักเลยดูโชว์พุงพุ้ยไป1 กลุ่มไม่นานนักก็หลับไปพร้อมกับกระดูกของรักของห่วงของมัน